ไงแกรี่เธอดูยุ่งมากๆเลยนะวันนี้นี่แกรี่เป็นอะไรหรือเปล่าลองอีกครั้งได้ไหมโธ่ไม่นะคานยกของเธอมีปัญหาซะแล้วล่ะเรียกทอมเจ้ารถลากมาดีกว่าเขาช่วยเธอได้โอ้แย่แล้วตอนนี้เธอติดอยู่กับถังขยะทอมนี่ทอมแกรี่เจ้ารถเก็บขยะต้องการความช่วยเหลือตื่นเร็วเขาอยู่ตรงถนนใกล้ๆนี่เองทอมรีบไปเร็วนั่นแหละตรงไปเลยแกรี่ควรจะอยู่แถวๆนี้นี่นาอ้าวดูสิทอมแกรี่อยู่นั่นไงแกรี่ทอมมาถึงแล้วเขาจะช่วยเอาถังขยะออกให้งั้นตอนนี้ก็ไปโรงจอดรถกันเถอะเรามาถึงโรงจอดรถแล้วได้เวลาเริ่มแล้วแกรี่ทอมพร้อมไหมเอาล่ะแกรี่ลองยกคานยกของเธอดูสิเกิดอะไรขึ้นทอมเธอว่าเราควรจะเปลี่ยนที่ยกไหมไม่หรอนั่นสินะที่ยกดูปกติดีไปหาที่เลื่อนน็อตมาดีกว่าทอมดูสิบนชั้นนั่นไงดีมากตอนนี้เธอก็กลับมาหายใจได้ปกติแล้วแกรี่โอ้โหแกรี่กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแล้วเยี่ยมมากทอมแต่ดูเหมือนว่าล้อของแกรี่จะแบนนะโอ้โหเยี่ยมไปเลยที่เติมลมล้อเราจะใช้เพื่อเพิ่มแรงดันให้ล้อมีประสิทธิภาพที่เหมาะสมเธอเก่งจังเลยทอมเราทำอะไรต่อดีล่ะจริงสิมาซ่อมรอยบุ๋มนั่นดีกว่า
เจ๋งไปเลยทอมมองแทบไม่เห็นรอยบุ๋มแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว แกรี่เธอดูโล่งใจมาก ต้องขอบคุณทอมนะเนี่ย บ๊ายบายแกรี่อย่าเอาตัวไปติดกับถังขยะใบอื่นอีกล่ะ โอ้ขอบคุณ อุตส่าห์ช่วยดูแลถังขยะของทอมด้วย บ๊ายบาย ทำได้ดีมากทอม แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เป็นอะไรแฟรงค์ เกิดปัญหาขึ้นหรอ เรียกทอมเจ้ารถลากมาดีกว่า เขาจะช่วยเธอได้นะ ทอม แฟรงค์เพื่อนของเธอกำลังมีปัญหาอยู่ เธอควรไปช่วยเขาตอนนี้เลย อ้าว แฟรงค์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ดูสิทอม เราเจอแฟรงค์แล้ว เราต้องรีบช่วยเขา ไม่งั้นเมืองนี้จะไม่มีใครช่วยเวลาเกิดไฟไหม้ สวัสดีแฟรงค์ เธอปลอดภัยแล้วนะ เยี่ยมมาก กลับไปที่โรงจอดรถกันเถอะ เอาล่ะทอม พร้อมที่จะซ่อมเจ้ารถดับเพลิงหรือยัง มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นมาเปลี่ยนกันชนก่อน ดูสิ ยับเยินไปหมดเลย ว้าว นั่นดูดีมากเลยแฟรงค์ อะไรต่อดีทอม ใช่เลย มาเปลี่ยนล้อกันดีกว่า เราต้องใช้ทั้งหมด6ล้อ แล้วเราควรใช้กองไหนดีล่ะเนี่ย ใช่แล้ว ดีมาก โอ้ มีรูในถังใส่น้ำด้วย ทอม เราต้องซ่อมให้เขานะ โอ้โห ทอม นั่นอะไรน่ะ เธอจะปิดรูด้วยเครื่องเชื่อมโลหะอันนี้หรอ ยอดเยี่ยมมาก ว่าไงทอม มีอะไรอีกไหมเอ่ย โอ้ เจ๋งไปเลย บันไดใหม่ อ๋อ เธอต้องใช้ไฟใหม่ด้วยแฟรงค์ ทอม เธอช่วยเขาหน่อยสิ โ
เก่งมาก แล้วเจอกันใหม่นะแฟรงค์ยอดเยี่ยมมากทอม แล้วเจอกันครั้งหน้า เป็นไง ดูเหมือนว่างานวันนี้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เธอดูเหนื่อยจัง ได้เวลากลับบ้านไปพักผ่อนแล้วล่ะ นี่แอมเบอร์ เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดปัญหาขึ้นหรอ โอ้ไม่นะ เราต้องหาคนมาช่วยซ่อมเธอ เรียกทอมเจ้ารถลากมาดีกว่า เขาอาศัยอยู่แถวนี้ เขาช่วยเธอได้ ทอม นี่ทอม แอมเบอร์เจ้ารถพยาบาลกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เธอต้องมาเดี๋ยวนี้เลย แอมเบอร์อยู่แถวโรงพยาบาล เร็วเข้า นั่นไง ดูสิ ป้ายบอกทาง แสดงว่าโรงพยาบาลต้องอยู่ทางนั้นแน่ๆเลย ไปเรื่อยๆเลย นั่นแหละตรงนั้นเลย เธออยู่ตรงนั้นไง แอมเบอร์ ความช่วยเหลือมาถึงแล้วนะ ตอนนี้เธอไม่ต้องกังวลแล้ว ทอมจะช่วยซ่อมเธอเร็วๆนี้แหละ นั่นเยี่ยมไปเลยทอม ตอนนี้เรากลับไปที่โรงจอดรถกันเถอะ เอาล่ะ เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว ทอม พร้อมไหม ไปเริ่มกันเลย แอมเบอร์ เธอช่วยติดเครื่องยนต์อีกครั้งได้ไหม แปลกจัง จริงไหมทอม เราควรจะเช็คเครื่องยนต์นะ แต่เครื่องยนต์ก็ดูใหม่นะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เห็นอะไรไหมทอม อ๋อ ท่อไอเสียพังนั่นเอง ทำยังไงดีล่ะทอม จริงสินะ เครื่องเชื่อมโลหะ เป็นความคิดที่ดีมาก เราทำอะไรต่อดีทอม อ๋อ โอเค ทอม เธอคิดว่าแอมเบอร์ต้องการขอบล้อรถใหม่ ใช้อันนี้ได้ไหมนะ ไม่หรอ อ๋อ ใช่สิ มันใหญ่เกินไปเนอะ เธอคิดว่าอันนี้คือขนาดที่ถูกต้องใช่ไหม เยี่ยมเลย ดูดีมาก เก่งจังเลยทอม ดูเหมือนว่าแอมเบอร์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ
ยังไม่ปกติดีแอมเบอร์ดูเสียงแหบมากๆเลยทอมเธอคิดว่าต้องซ่อมไฟสัญญาณด้วยใช่ไหมอันนี้ไม่เอาหรอโอเคเธอมีอันอื่นอีกไหมล่ะโอ้โหดีจังเราเจออันที่เหมาะกับแอมเบอร์พอดีเลยเสียงดีมากนั่นเป็นไฟสัญญาณที่ดังชัดเจนมากๆเลยเหมาะกับเธอสุดๆเลือกได้ดีมากทอมแอมเบอร์ดูเหมือนปกติแล้วขอบคุณนะทอมได้เวลาไปแล้วแหละแอมเบอร์บ๊ายบายเยี่ยมมากทอมไว้เจอกันใหม่นะทอมตื่นเร็วมีคนโทรมาดูเหมือนว่าแมทเจ้ารถตำรวจกำลังมีปัญหานะทอมไปช่วยเขากันเถอะว่าแต่ว่าแมทอยู่ไหนละเนี่ยเห็นเขาบ้างไหมเขาอาจจะอยู่ในสนามเด็กเล่นก็ได้นะอ้าวเขาก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนกันดูสิทอมเราเจอเขาแล้วไปช่วยเขากันเถอะสวัสดีแมทไม่ต้องห่วงนะทอมมาช่วยเธอแล้วเยี่ยมเลยงั้นเรากลับไปที่โรงจอดรถกันเถอะเราจะเริ่มจากอะไรดีทอมได้เลยเริ่มจากการเปลี่ยนเครื่องยนต์ก่อนถอดเครื่องเก่าออกไปเลยแล้วก็ใส่เครื่องใหม่เข้าไปทอมเธอเห็นเครื่องยนต์ใหม่สำหรับแมทไหมอ๋ออันนี้ดูเยี่ยมมากเลยเราทำอะไรอีกดีล่ะทอมนั่นสินะมาเปลี่ยนล้อกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเราต้องยกแมทขึ้นนิดนึงเนาะเราจะใช้อันไหนดีพวกนี้หรอใช่แล้วพวกนี้มันใหญ่ไปหน่อยนะพวกนี้ล่ะถูกต้องนี่คือล้อจักรยานพวกนี้แหละใช่เลยไปเปลี่ยนล้อกันเลยดีกว่า มีอะไรเหรอทอม
สินะ ติดไฟหวออันใหม่ให้แมทด้วย เป็นความคิดที่ดีมากเลย ว้าวแมทเธอดูใหม่เอี่ยมอ่องไปเลย เราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะแมท ทอม เธอทำได้เจ๋งมาก แล้วเจอกัน อย่าลืม subscribe นะ